สวัสดีค่ะชื่อพีรการจิตกุมารค่ะเป็นพยาบาลประจำอยู่หอผู้ป่วย100 ปีสมเด็จพระศรี12/1งานการพยาบาลสูติศาสตร์นรีเวชวิทยาฝ่ายการพยาบาลโรงพยาบาลศิริราชค่ะเหตุผลที่เลือกประกวดR2R Award ปี 2023นะคะก็เพราะว่าR2R เนี่ยเป็นหน่วยงานที่ให้การสนับสนุนแล้วก็พัฒนางานประจำสู่งานวิจัยของทีมอยู่แล้วอะค่ะแล้วก็เราทราบว่ามีการประกวดโครงการ R2R Award เนี่ยเป็นประจำทุกปีนะคะก็ในปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เห็นว่ามีรุ่นพี่มีแพทย์มีอาจารย์แพทย์นะคะได้รับรางวัลนี้มากมายนะคะก็ในเมื่อทีมเราเนี่ยมีงานวิจัยที่สำเร็จแล้วที่พัฒนาจากงานประจำเนี่ยก็แน่นอนนะคะโครงการรางวัล R2R Award เนี่ยก็เป็นรางวัลของความภาคภูมิใจแล้วก็เป็นรางวัลของความสำเร็จของทีมเราค่ะก็เลยเลือกที่จะประกวดในปีนี้ค่ะ ก็ที่มาของงานวิจัยนี้นะคะก็เริ่มต้นจากการที่ทีมของเราอะค่ะปฏิบัติงานประจำอยู่ที่หอผู้ป่วยที่ดูแลผู้ป่วยมะเร็งนริเวศที่มารับการรักษาด้วยยาเคมีบำบัดอะค่ะแล้วก็จากการทำงานเนี่ยเราก็พบว่าคนไข้ของเราอะค่ะมีผลข้างเคียงที่เกิดจากการให้ยาเคมีบำบัดที่พบได้บ่อยแล้วก็แทบจะทุกรายก็คือมีอาการของระบบปลายประสาทอักเสบค่ะหรือว่าที่คนไข้เนี่ยชอบบอกกับเราเป็นประจำว่ามีอาการชาปลายมือปลายเท้าอะค่ะ ก็ทางหน่วยงานเองแล้วก็ทางทีมแพทย์นะคะก็ได้มีการหาวิธีที่จะช่วยบรรเทาอาการของระบบปลายประสาทอักเสบให้กับผู้ป่วยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสอนการบริหารฝ่ามือฝ่าเท้าแล้วก็ทางด้านทางทีมแพทย์เองเนี่ยก็จะมีการให้ยาเพื่อรักษาอาการของระบบปลายประสาทอักเสบให้กับผู้ป่วยอะค่ะก็จากการที่ให้การดูแลผู้ป่วยก็ยังพบว่า ผู้ป่วยเองเนี่ยก็ยังมีอาการของระบบปลายประสาทอักเสบอยู่ทำให้คนไข้เองเนี่ยจับช้อนทานข้าวลำบากใส่รองเท้าลำบากแล้วก็บางรายรุนแรงจนถึงขั้นอาจารย์เจ้าของไข้ต้องพิจารณาหยุดยาเคมบัดไปแล้วก็ต้องเปลี่ยนยาเคมบัดเป็นสูตรอื่นนะคะซึ่งมีผลกระทบต่อการรักษาของผู้ป่วยก็ทางทีมของเราก็เล็งเห็นต่อปัญหานี้นะคะเลยมีโอกาสได้รีวิวงานวิจัยต่างๆนะคะก็พบว่ามีคนที่ทำงานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ความเย็นนะคะลดอาการของระบบปลายประสาทอักเสบให้กับผู้ป่วยที่ใช้ยาแพคลิแท็กเซลเหมือนกันนะคะก็ทางทีมวิจัยก็เลยสนใจที่จะศึกษาวิจัยเรื่องนี้เพิ่มเติมนะคะเพราะว่าวิจัยเรื่องนี้ยังไม่มีการทำในไทยมาก่อนก็หลังจากงานวิจัยเราสำเร็จแล้วนะคะก็เรามีการนำงานวิจัยเนี่ยมาใช้กับผู้ป่วยทุกรายในหอผู้ป่วยของเราที่มารับการรักษาด้วยยาเคมีบัดแพคลิแท็กเซลอะค่ะก็พบว่าได้ผลดีค่ะผู้ป่วยมีอาการของระบบปลายประสาทอักเสบลดลงแล้วก็ทำให้คุณภาพชีวิตของคนไข้ดีขึ้นแพทย์ไม่ต้องพิจารณาหยุดการรักษาด้วยยาเคมีบัดแพคลิแท็กเซลแล้วก็เปลี่ยนไปใช้ยาเคมีบัดตัวอื่นนะคะ การได้รับการยอมรับจากบุคลากรในหน่วยงานนะคะไม่ว่าจะเป็นทางทีมแพทย์แล้วก็เพื่อนร่วมงานนะคะหัวหน้าค่ะแล้วก็คือทุกคนมีความเชื่อว่างานวิจัยของเราเนี่ยจะสามารถทำประโยชน์ให้กับคนไข้ได้นะคะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือได้รับการยอมรับจากคนไข้เองนะคะ มีแผนที่จะอยากขยายผลงานวิจัยอะค่ะไปใช้ในหน่วยงานที่ดูแลผู้ป่วยมะเร็งอื่นๆที่ให้การรักษาด้วยยาเคมีบัดแพคเท็กเซลเหมือนกันหรือว่าเป็นกลุ่มยาเดียวกันรวมไปถึงในโรงพยาบาลอื่นๆด้วยนะคะมีแผนที่อยากจะพัฒนาตัวถุงมือถุงเท้าเย็นของเราอะค่ะให้สามารถเก็บความเย็นหรือว่าควบคุมความเย็นได้นานขึ้นนะคะก็น่าจะเป็นการช่วยประสิทธิภาพในการทำงานของเราอะค่ะ อุปสรรคที่เราพบในระหว่างที่ทำงานวิจัยนะคะก็จะแบ่งเป็น2ปัจจัยหลักๆอะค่ะปัจจัยแรกก็คือปัจจัยจากผู้ป่วยนะคะก็คือเราจะไม่ทำวิจัยในผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัวที่อาจจะส่งผลที่ทำให้ระบบปลายประสาทของเขาเสื่อมหรือว่าเสียไปอะค่ะอย่างเช่นโรคเบาหวาน
โรคข้ออักเสบรูมาตอยด์หรือว่าโรคของต่อมน้ำเหลืองอุดตันอะไรพวกนี้ค่ะแล้วก็ในคนไข้ที่กลับมาเป็นซ้ำแล้วก็เคยให้ยาคิมบัตแพคดีแท็กเซลแล้วก็ยังมีการชาอยู่เราก็จะไม่ได้ทำในกลุ่มคนไข้นี้ค่ะก็เลยทำให้จำนวนผู้เข้าวิจัยเนี่ยค่อนข้างน้อยแล้วก็หายากค่ะวิธีการแก้ไขของเราก็คือเราก็มีหัวหน้าแล้วก็ทางทีมแพทย์ช่วยติดต่อประสานงานกับหน่วยงานข้างเคียงเพื่อที่เราจะสามารถเข้าไปเก็บข้อมูลเพิ่มเติมในคนไข้ในหอผู้ป่วยอื่นได้ค่ะสำหรับปัจจัยที่2นะคะที่เราพบก็คือปัจจัยทางด้านบุคลากรนะคะก็คือในการเก็บข้อมูลเนี่ยเราต้องใช้บุคลากรมาช่วยในการเก็บข้อมูลเนื่องจากทีมวิจัยเองเนี่ยไม่ได้ขึ้นปฏิบัติงานทุกวันนะคะก็เลยต้องอาศัยความร่วมมือจากบุคลากรในหน่วยงานเข้ามาช่วยนะคะซึ่งก็เป็นการเพิ่มภาระงานให้กับบุคลากรในหอผู้ป่วยค่ะก็วิธีการแก้ไขก็คือมีหัวหน้าหน่วยเข้ามาช่วยก็คือต้องมีการจัดอัตรากำลังเพิ่มที่เข้ามาช่วยในการเก็บข้อมูลในตรงนี้ค่ะสำหรับอุปสรรคที่เราพบหลังจากที่เราได้นำงานวิจัยมาใช้นะคะก็จะแบ่งเป็น3ปัจจัยหลักๆค่ะก็ด้านแรกก็คือเป็นด้านผู้ป่วยเหมือนกันค่ะก็คือในผู้ป่วยรายเดิมที่ไม่ได้เข้าร่วมวิจัยแล้วก็เราไม่ได้ทำการประคบเย็นให้นะคะหลังจากที่เรานำงานวิจัยมาใช้เนี่ยผู้ป่วยกลุ่มนี้ก็จะปฏิเสธในการที่จะเข้าร่วมการประคบเย็นนะคะเพราะว่าคนไข้เนี่ยก็มีความรู้สึกว่าการประคบเย็นเนี่ยเป็นการเพิ่มความไม่สุขสบายให้กับเขาค่ะกลุ่มคนไข้ที่เราประคบเย็นให้ในช่วงแรกก็เลยจะมีแค่กลุ่มคนไข้ใหม่นะคะแล้วก็เป็นกลุ่มคนไข้ที่เข้าร่วมวิจัยเดิมของเราค่ะแล้วก็พอระยะเวลาผ่านไปหลังจากที่คนไข้เขาก็จะมีการพูดคุยกันนะคะแล้วก็มีการส่งต่อข้อมูลแล้วก็มีการเปรียบเทียบผลระหว่างการที่ประคบกับการที่ไม่ได้ประคบก็พบว่าการที่ได้ประคบเย็นเนี่ยจะช่วยให้ลดอาการของระบบปลายประสาทอักเสบดีกว่าในตอนหลังเนี่ยกลุ่มที่ปฏิเสธการประคบเย็นเนี่ยก็จะขอเข้าร่วมวิจัยค่ะก็อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เราภาคภูมิใจค่ะสำหรับปัจจัยที่2นะคะก็คือปัจจัยทางด้านของบุคลากรเหมือนกันค่ะเนื่องจากงานวิจัยนี้เรานำมาใช้กับคนไข้ทุกคนในหอผู้ป่วยค่ะจำนวนคนไข้ก็คือจะเพิ่มขึ้นเยอะมากค่ะจำนวนก็คือเพิ่มขึ้นจากเดิมที่เราเก็บวิจัยเยอะมากทำให้ภาระงานที่เราต้องใช้บุคลากรในการมาประคบเย็นให้กับผู้ป่วยเพิ่มขึ้นนะคะวิธีการแก้ไขในตอนนั้นก็คือหอผู้ป่วยเรารวมหอผู้ป่วยที่เป็นหน่วย OPD กับ IPD รวมไว้ด้วยกันทำให้จำนวนคนไข้มันเยอะอยู่แล้วนะคะวิธีการแก้ไขก็คือเราจะมีการปรับระบบการนัดหมายคนไข้ค่ะมีการเฉลี่ยคนไข้ในแต่ละวันให้มาเท่ากันแต่ว่าก็ยังพบว่าคนไข้เนี่ยมีจำนวนที่เยอะอยู่แต่ว่าพอในตอนหลังเนี่ยหน่วย OPD ได้แยกออกไปนะคะก็จะทำให้คนไข้เนี่ยมีปริมาณที่ลดลงแล้วก็จำนวนบุคลากรที่ดูแลในการประคบเย็นให้คนไข้เนี่ยเพียงพอค่ะปัญหานี้ก็ค่อยๆลดลงไปแล้วก็จนเราสามารถเนี่ยทำเป็นรูทีนได้ในปัจจุบันนะคะแล้วก็ปัจจัยสุดท้ายนะคะก็เป็นปัจจัยเรื่องของค่าใช้จ่ายค่ะเนื่องจากจำนวนคนไข้ที่เพิ่มมากขึ้นนะคะซึ่งค่าใช้จ่ายในการซื้อโคแพ็กก็ค่อนข้างที่จะสูงค่ะพอหลังจากทำวิจัยเสร็จแล้วก็ไม่มีทุนวิจัยแล้วก็เลยมีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายขึ้นมาค่ะก็มีหัวหน้าหน่วยงานเข้ามาช่วยค่ะติดต่อประสานงานกับอาจารย์หัวหน้าภาคก็ช่วยในเรื่องของทุนสนับสนุนในการซื้ออุปกรณ์เพิ่มก็ทำให้ปัจจุบันเรามีอุปกรณ์ที่เพียงพอกับการให้บริการคนไข้ค่ะประเด็นน่าจะเป็นเรื่องของการควบคุมอุณหภูมิของความเย็นนะคะในตอนแรกเราค่อนข้างที่จะสติ๊กควบคุมอุณหภูมิมากๆค่ะก็คือเราจะใช้เจลเย็นในการประคบลักษณะของแซนด์วิชก็คือประคบทั้งฝ่ามือแล้วก็หลังมือทำให้คนไข้ในบางรายที่แบบทนความเย็นไม่ได้ค่ะก็จะขอยกเลิกไปก็จนตอนหลังเราก็คือลดจำนวนเจลเย็นลงจำนวนโคแพ็คลงก็คือในรายที่คนไข้ที่ทนไม่ไหวเราก็ลดเหลืออันเดียวก็คือประคบที่บริเวณฝ่ามืออย่างเดียวค่ะแล้วก็ลองวัดอุณหภูมิดูก็คืออุณหภูมิก็ยังอยู่ในช่วงที่เราควบคุมได้ค่ะก็อันนี้ก็คือเป็นอะไรที่เราไม่ได้คาดคิดค่ะ
ปัจจัยที่ทำให้งานวิจัยสำเร็จก็คิดว่าหลักๆน่าจะเป็นความร่วมมือของสมาชิกในทีมอะค่ะแล้วก็ความช่วยเหลือจากบุคลากรในหน่วยงานนะคะไม่ว่าจะเป็นทีมแพทย์แล้วก็เพื่อนร่วมงานแล้วก็หัวหน้าหน่วยงานนะคะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดน่าจะเป็นความตั้งใจของสมาชิกในทีมค่ะ อยากให้กำลังใจค่ะอยากให้กำลังใจนักวิจัยรุ่นใหม่แล้วก็คนที่กำลังสนใจที่จะทำวิจัยอะค่ะก็แน่นอนการที่เป็นนักวิจัยรุ่นใหม่เราจะคิดว่างานวิจัยเป็นเรื่องยากอยู่แล้วค่ะแต่ว่าอยากให้ลองทำดูก่อนแล้วก็ลองกล้าที่จะคิดที่จะทำอะค่ะคือถ้าเรามีปัญหาเนี่ยเราสามารถหาที่ปรึกษาได้อย่างเช่นหน่วย R2R เป็นต้นนะคะแล้วก็เพื่อนร่วมงานแล้วก็ทีมแพทย์ในหน่วยงานเป็นต้นนะคะ ก็คิดว่าถ้าเรามีความตั้งใจโดยเฉพาะความตั้งใจนั้นเนี่ยเป็นความตั้งใจที่อยากจะช่วยเหลือให้ผู้ป่วยมีความสุขสบายขึ้นหรือว่ามันเกิดประโยชน์กับผู้ป่วยคิดว่าสิ่งนี้น่าจะเป็นแรงผลักดันที่สำคัญที่ทำให้เรามีงานวิจัยที่สำเร็จได้ค่ะ